เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม James Bond ภาคใหม่ที่มีชื่อว่า 007 First Light ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในปี 2026 นี้สำหรับใครที่อยากชมตัวอย่างฉบับเต็มกดเข้าไปดูได้ที่มุมขวาบนของวิดีโอเลยครับโดยเกมนี้จะเล่าเรื่องราวของเจมส์บอนด์ในช่วงวัยหนุ่มก่อนที่เขาจะได้รับใบอนุญาตฆ่าหรือรหัส 007 ซึ่งมีการเปิดเผยว่าบอนด์มีอายุ 26 ปีในเรื่องราวนี้เปิดมาฉากแรกจะเป็นฉากภูเขาหิมะซึ่งชวนให้นึกถึงหนังบอนด์เรื่อง On Her Majesty's Secret Service มากๆพร้อมกับมีการบรรยายถึงเหตุการณ์ที่พ่อแม่ของบอนด์เสียชีวิตในระหว่างปีนเขาสำหรับผู้หญิงคนนี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่เอ็มนั่นก็แสดงว่าเอ็มจะกลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้งและเป็นผู้หญิงผิวสีด้วยซึ่งผมเดาว่าก็อาจจะอิงไปกับกระแสของโลกภาพยนตร์ในยุคนี้ก็เป็นได้โดยในฉากนี้จะเป็นการเล่าถึงวีรกรรมในอดีตของบอนด์ที่เป็นคนหัวรั้นชอบทำอะไรนอกเหนือคำสั่งซึ่งเอ็มเห็นถึงศักยภาพบางอย่างของเขาจึงเชื่อว่าบอนด์เหมาะสมที่จะเข้าร่วมโครงการ007ในครั้งนี้ I think you just covered them all, Greenway. It's really quite simple. Bond is a bullet without a target. Let's give him one. หลังจากเปิดเผยโฉมหน้าของเจมส์บอนด์แล้วฉากถัดมาบอนด์ก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอจะต้องเป็นมันนี่เพนนีแน่นอนในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นสาวผิวสีเหมือนในฉบับของนาโอมิแฮร์ริสครับทั้งสองคนเดินเข้าไปในแผนกคิวซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในหนังเจมส์บอนด์เท่าที่สังเกตคือเกมนี้ได้ออกแบบคิวบรันช์ใหม่ทั้งหมดไม่ได้มีการอ้างอิงมาจากในฉบับหนังเลยและชายที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะต้องเป็นคิวอย่างไม่ต้องสงสัยรถยนต์ที่อยู่ใต้ผ้าคลุมนี้จะเป็นแบรนด์ไหนไม่ได้ถ้าไม่ใช่ Aston Martin แต่เท่าที่ดูผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนสำหรับโฉมหน้าของคิวในครั้งนี้ผมมองว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ได้อิงมาจากฉบับคนแสดงเป็นพิเศษตามมาด้วยนาฬิกาแบรนด์โอเมก้าที่อยู่คู่ข้อมือของเจมส์บอนด์มา 30 ปีแล้วฉากต่อมาจะเป็นการฝึกฝนของเจมส์บอนด์ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่เข้าอบรมในโครงการ007แล้วและมีการเอ่ยถึงสายลับ 009 ซึ่งอาจจะเป็นวายร้ายในเกมนี้ก็เป็นได้และสิ่งที่ผมสังเกตเห็นคือฉากนี้น่าจะอ้างอิงมาจากหนังบอนด์เรื่อง From Russia with Love ครับดังนั้นถ้าสายลับ 009 เป็นวายร้ายในเกมนี้ก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กร Spectre ด้วยก็เป็นได้แต่นี่เป็นการคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับจากนั้นก็จะเป็นฉากแอคชั่นต่างๆในเกมนี้และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือฉากขับรถไล่ล่าครับโดยรถที่บอนด์ขับในครั้งนี้ในตัวอย่างเกมจะเผยให้เห็นแค่ท้ายรถเท่านั้นซึ่งเดาได้ว่าอาจเป็น Aston Martin DBS ของ John Lazenby หรือ Aston Martin VX Vantage ของ Timothy Dalton แต่ผมว่ามีแนวโน้มจะเป็น Aston Martin DBS มากกว่าเพราะสังเกตที่ด้านข้างของตัวรถและคอนโซลภายในรถครับซึ่งผมรู้สึกว้าวและประทับใจเลยเพราะบอนด์คาร์รุ่นนี้ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากเท่าไหร่แฟนหนังส่วนใหญ่จะนึกถึง Aston Martin DB5 มากกว่าและสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างนั่นคือการใช้เพลงทีมจากหนังเรื่อง On Her Majesty's Secret Service ครับพร้อมกับเปิดเผยโลเคชั่นต่างๆในเกมนี้ซึ่งฉากนี้พอเห็นแล้วก็ชวนให้นึกถึงหนังเรื่อง The Man with the Golden Gun เลยครับเพราะค่อนข้างคล้ายกับหมู่เกาะทางภาคใต้ของประเทศไทยจึงสันนิษฐานได้ว่าในเกมนี้บอนด์อาจจะต้องมาทำภารกิจบางส่วนในประเทศไทยก็เป็นได้ครับนอกนั้นก็จะเป็นฉากแอคชั่นในเกมอีกเช่นเดิมและมีการเผยโฉมหน้าของตัวละครใหม่ในเกมนี้ซึ่งมีการสวมหน้ากากสีทองเอาไว้เลยเดาได้ว่าน่าจะเป็นลูกสมุนของวายร้ายในเกมนี้และฉากสุดท้ายเราจะเห็นว่าเจมส์บอนด์กับผู้ช่วยของเขาถูกมัดตัวไว้เพื่อเป็นเหยื่ออันโอชะของพวกจระเข้เห็นฉากนี้แล้วย่อมต้องนึกถึงหนังเรื่อง Live and Let Die ทันทีครับเพราะในตอนท้ายของตัวอย่างเกมนี้ก็มีภาพคาแรคเตอร์ของเจมส์บอนด์ในชุดลำลองแบบเดียวกับที่โรเจอร์ มัวร์สวมใส่ในหนังเรื่องนี้ครับเจมส์บอนด์ในเกมนี้ให้เสียงพากย์โดยแพทริก กิบสันนักแสดงชาวไอริชวัย 30 ปีซึ่งนอกจากจะให้เสียงพากย์แล้วรูปลักษณ์หน้าตาของนักแสดงท่านนี้ก็ถูกใช้เป็นต้นแบบของเจมส์บอนด์ด้วยครับจะต่างที่สีผมและการเพิ่มรอยแผลเป็นที่แก้มขวาเพื่อเพิ่มความดุดันและโชคโชนให้กับเจมส์บอนด์ในเกมนี้จึงสันนิษฐานได้ว่านี่อาจเป็นการกำหนดทิศทางภาพลักษณ์แบบใหม่ให้กับเจมส์บอนด์ก็เป็นได้โดยส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคกับรูปลักษณ์ของเจมส์บอนด์ในเกมนี้นะดูทันสมัยมีเสน่ห์และแฝงไปด้วยความเท่ไปในตัวและเพื่อนๆล่ะครับถูกใจหรือมีความคิดเห็นยังไงกับเจมส์บอนด์ฉบับเกมคนนี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า
สวัสดีครับ